ายนนะคะต้นสุพรรณิกาก็จะผลัดไปทิ้งจนหมดและมีดอกสีเหลืองทองขึ้นมาแทนให้เราได้มีเส้นทางสวยๆให้ทุกท่านได้ดูระหว่างทางนะคะต้องมาช่วงฤดูมันด้วยนี่จะสวยนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและจุดที่5นะคะก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะแวะนะคะก็คือศูนย์กีฬาและสันทนาการหรือที่เราเรียกว่าบ้านแดงนะคะหากท่านใดสนใจที่จะปั่นจักรยานนะคะทางเราก็มีบริการเช่าจักรยานคันละ150 บาทต่อ1ชั่วโมงและอีสกูตเตอร์คันละ250 บาทต่อ1ชั่วโมงนะคะและพื้นที่โล่งทางด้านขวามือของท่านนะคะก็จะเป็นที่ที่เราใช้จัดงานฟาร์มเฟส5 วัน 5 คืนในช่วงเดือนพฤศจิกายนและงานบอลลูนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะและทางด้านซ้ายก็จะเป็นร้านแอร์เพลนนะคะก็เป็นจุดถ่ายรูปสุดเท่อีกหนึ่งที่นะคะพร้อมจำหน่ายเบอร์เกอร์ไอศครีมของทานเล่นนะคะส่วนหอคอยทางด้านล่างนะคะก็จะเป็นสถานที่ที่เล่นซิปไลน์นะคะค่าบริการก็จะอยู่ที่ท่านละ300 บาทระยะทาง450 เมตรนะคะส่วนบริเวณข้างหน้าก็จะเป็นร้านพิซซ่าและอาหารสไตล์อิตาเลียนนะคะและเมนูแนะนำก็จะเป็นพิซซ่าเตาถ่านบางกรอบค่ะและในส่วนของจุดนี้นะคะก็จะมีสินค้าแฮนด์เมดนะคะก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องประดับจากชาวบ้านที่เป็นคนชนเผ่านะคะต่างๆมาจำหน่ายทุกท่านที่มาจันสีสันคนบนดอยทางด้านซ้ายมือเลยนะคะและจุดนี้นะคะเราจะจอดกันอยู่